ไม่แน่ใจ ไม่น่าใช่หรอก ไม่น่าใช่ เห็นเงาๆ ดำๆ เผลอๆ รถถังฝั่งธน จริง ไม่รู้ เห็นเงาๆ ดำๆ น่าจะรถถังฝั่งธนแน่เลย เชื่อว่ามันออกแดงๆ ใช่จริงครับต้อม โอ้โห รถถังฝั่งธน ว่าแล้วเห็นมันแดงๆ โอ้โห เอาวะ มีปลาใหญ่ไปสู้เขาเว้ย 26 ครับ